อ
소리가 안 돼갖고 이거 전화를 했는데 뱃소리가 잘못된 건지 내가 시동을 걸어줘야 돼.ตลาดเนี่ยพี่มีร้านเดียวผมรู้ว่าผมรู้แค่ว่ามันมีไอติมแต่ไม่รู้ว่าสาขาของใครเพื่อนไม่มีพี่โดกินเต็มป่ะพี่เขากินไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ขอบคุณค่ะพี่ เ
60 ครับ60 บาท ได้จ้ามะพร้าวนะจ๊ะ 60
เลย